จะเป็นยังไงถ้าเรานำสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในเกมซากุระมาเที่ยวเล่นที่สวนสนุกเรามาดูที่ตัวแรกกันเลยตัวแรกก็จะเป็นน้องวัวตัวที่สองก็จะเป็นน้องแพะตัวที่สามก็จะเป็นน้องไก่แล้วก็ตัวสุดท้ายน้องหมูอูดเอ๊ะทำไมท่าน้องแปลกๆล่ะเนี่ยเสร็จแล้วก็มาทำการเรียกน้องๆมาเลยค่ะเรียกมาให้หมดเลยนะไหนดูซิโอ้โหมากันเยอะเลยจากนั้นก็กดขึ้นแอคชั่นนั่งได้เลยเอมันดูมีอะไรแปลกๆไปเรามากดเพิ่มความเร็วกันดีกว่าค่ะทุกคนโอ้โหเร็วมากๆเลยนี่ค่ะเป็นไงเร็วขนาดไหนดูเอาเองหัวหมุนเลยโอ้โหเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า